ดีค่ะ ตอนนี้เราในนามของ Lifestyle in Thailand and Miss Mum Phuket นะคะ เราอยู่กันที่ Blue Elephant Cooking School and Restaurant ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะมีบรรยากาศดีๆ ของ Cooking Class ให้ได้ชมกัน และตอนนี้เราอยากจะให้พบกับสมาชิกที่ตามกันมาวันนี้ว่ามาทำอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็กระผมขออนุญาตเป็นตัวแทนในนามของร้านอาหาร แล้วก็โรงเรียนสอนทำอาหารบูริเฟนสาขาภูเก็ตนะฮะก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นคลาสสอนทำอาหารนะครับสำหรับบูริเฟนของเราเอง ซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาแค่2 เดือนเท่านั้นของเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้เป็นหลักสูตรพิเศษสำหรับลูกค้าชาวไทยนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าช่วงนี้มีการกักตัวอาจจะมีเวลาว่างอยู่เยอะก็ลองบรรดาแม่บ้านเนี่ยลองมาเรียนทำอาหารสไตล์บูริเฟนลองดูไหมนะครับผมตัวอ้อยเองเนี่ยประทับใจที่บูอลฟอนมากเพราะว่ามีทั้งคุกกิ้งคลาสแล้วตัวอาหารอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศดีแล้วที่สำคัญคือที่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่เก่าแก่ร่วม100 ปีไหมประมาณเกือบ120 ปีนะครับ120 ปีสถานที่สวยมากนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพร้อมกับมิสมัมนะคะทีมมิสมัมทั้งหลายนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละท่านเนี่ยคิดยังไงกับที่นี่นะคะคุณแม่ลินดาค่ะ แม่ลินดาสวัสดี อายุก็ ค่ะ 60 แล้วที่สวยได้อย่างนี้เพราะมาทานอาหารที่นี่บ่อยๆนะคะ สุขภาพดีแล้วก็ทำให้เรามีความสุขข้างในทุกอย่างจะคลีน ถามว่าประทับใจยังไงประทับใจเซอร์วิสดีมากค่ะ เพราะว่าเราเป็นรุ่นใหญ่ต้องการคนดูแลค่ะ เอาใจใส่ว่างั้นเถอะ สวัสดีค่ะมิสมัม 2017 นะคะอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะค่ะตรงนี้เป็น1ในอันดับ 10 ของจังหวัดภูเก็ตนะคะถ้ามาภูเก็ตต้องมาที่บูเอเลฟเฟนค่ะสวัสดีค่ะดิฉันแสงจันทร์นะคะ เป็นมิสมัมปี 2019 ค่ะ ถามว่าชอบอะไรใน Blue Elephant อันดับหนึ่งเลยค่ะ อาหารและก็สถาปัตย์ของ Blue Elephant ค่ะ แน่นอนมีความเก่าคลาสสิกหรูหราเรามาที่นี่เราสามารถโชว์ความเป็นไทย ความงดงามของสถานที่อยากให้ทุกคนมาค่ะสวัสดีค่ะทันนะคะ เป็นมิสมัมปี 2016 นะคะ มีความประทับใจของบูเลเฟนคืออะไรคิดว่าบูเลเฟนนี่เป็นร้านอาหารที่เชิดหน้าชูตาของเมืองภูเก็ตในความรู้สึกนะคะ ใครที่มาเยี่ยมภูเก็ตต้องมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าทั้งอาหารทั้งการบริการสถาปัตยกรรมความร่มรื่น OR สถานที่แบบเหมาะสมกับการจัดสัมมนาประชุมหรือว่าเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างนะคะหรืออีกทีก็คือเป็นโรแมนติกดินเนอร์ที่เข้าใจเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้คิดได้นะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็น PR ของ Miss Mum ภูเก็ตนะคะ ประทับใจสถานที่อาหารเป็นหนึ่งของภูเก็ตที่ใครๆที่จะต้องมานะคะ อาหารนี่เลิศมากเป็นอาหารพื้นเมืองอร่อยแล้วก็สถานที่นี่ต้องมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถ้วยจานคือที่นี่จะไม่เหมือนใครนะคะจะเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือประทับใจค่ะถ้าใครมาแล้วต้องมาค่ะฝนค่ะเจ้าของร้านอาหารบ้านปิ้งย่างนะคะมิสมัมรองอันดับ 2 ปี 2019 นะคะถ้าใครมาภูเก็ตต้องมา เพราะว่าสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสที่เป็นร้อยปีนะคะเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตจริงๆอ่ะ number one เลยค่ะแล้วอาหารมีทั้งไทยจริงๆแล้วก็ไทยประยุกต์ที่แบบสามารถแบบฝรั่งทานได้คนไทยทานได้นะคะแล้วก็อาหารพื้นเมืองภูเก็ตก็มีค่ะนะคะเชิญนะคะอย่าพลาดนะคะมาถ่ายรูปกันค่ะดิฉันเคสนะคะมิดมัมปี 18 นะคะถ้าใครมาที่เมืองภูเก็ตนะคะแล้วก็มาทานอาหารที่นี่อร่อยมากค่ะใครมาภูเก็ตอย่าพลาดนะคะของดีเมืองภูเก็ตค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมิสมัมปี 2019 ค่ะนะคะก็อยากจะพูดถึงร้านอาหารบูราเฟนที่นี่ในวันนี้นะคะก็หลังจากสถานการณ์โควิดมีการเปิดอบรมแล้วก็สอนการทำอาหารแบบไทยๆนะคะสิ่งที่จะพูดถึงและประทับใจที่นี่นะคะก็จะเชิญชวนให้กับท่านที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตและเพื่อนๆที่กำลังจะมาเที่ยวหลังโควิดนะคะที่นี่เปรียบเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่ที่เชิดหน้าชูตาจังหวัดภูเก็ตได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงอาหารและสถานที่นะคะเมื่อคุณจอดรถปั๊บคุณจะได้รับความรู้สึกที่ประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยค่ะถ้าใครชอบท่องเที่ยวนะคะมีหลายจุดหลายมุมทั่วร้านเลยค่ะทุกจุดทุกมุมสามารถโพสต์ Facebook แชร์ในโซเชียลได้อย่างสุดยอดค่ะ
เชิญนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะดิฉันก็ขอปิดท้ายในนามของพระพันปีของทีมบิ๊กมัมที่ให้เกียรติดิฉันนะคะถ้าจะกล่าวถึงบูเอเลฟเฟนเนี่ยทุกท่านคงจะประทับใจหลาย ๆ จุด แล้วก็ทราบกันอยู่ทั้งชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยประทับใจอันดับหนึ่งคือว่าทางบูเอเลฟเฟนยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่าง ๆ ของการตกแต่ง และที่สำคัญก็คือเรื่องการต้นตำรับการทำอาหาร เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันในฐานะที่เป็นพระพันผู้สูงอายุประมาณหนึ่งนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนคนไทยที่อยู่ในสถานการณ์โควิดซึ่งตอนนี้มันคลี่คลายขึ้นมาพอสมควรแล้วให้เข้ามาจอยกับทางเรานะคะทางบรูเอฟเฟนรับรองค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะเชิญนะคะขอบคุณมากค่ะ I would like to communicate to the foreigner because Blue Elephant is not just for the Thai people, but Blue Elephant is served for the foreigner as well. Here is the authentic of the Thai cooking school, and the restaurants will represent so all the authentic Thai food, and the foreigner can enjoy with a mild taste, which is very delicate and very delicious. So we welcome all of you. You will come here, then you will taste a real authentic Thai food. On the other way is that you don't need to be worried that it's not too spicy. That's very mild. I can confirm the taste at Recipe Palace. Thai Cooking Class วันนี้นะคะเรามีสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่นำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะและแมทช์กับสาววัยเรารุ่นนี้เลยนะคะอยากจะให้เจอกันกับเจ้าของผลิตภัณฑ์และก็คุยเรื่องผลิตภัณฑ์ให้เราได้ฟังกันสักนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีโอกาสดีนะคะได้มีโอกาสได้มาสนับสนุนนะคะกับมิตมัมนะคะวันนี้ก็คือจะมีผลิตภัณฑ์บูมซึ่งตัวนี้จะดูบำรุงผิวผมเล็บนะคะแล้วก็จะมีตัวดีท็อกอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้เรามาร่วมสนับสนุนกับมิตมัมครั้งนี้นะคะสวัสดีค่ะ